เบอร์23อยู่ที่ไหน23นี่อยู่ข้างหน้านี่ไก่ร้อง Sawadee-krap. Hello. Hello. First time here. It's nice to be here. I get in contact with your teaching by reading your book, which I accidentally found on the airport. The name of the book is To See the Truth. I want to ask one question. I want to ask you, what do you think about the spiritual practices to being used as a medical tool? And also I wanted to ask you, you had a medical condition, and I wanted to ask you how that interfered with your practice, and can you say a little bit more about it? เขาบอกว่าเขาได้มาเจอธรรมะหลวงพ่อจากหนังสือ To See the Truth ที่สนามบินนะคะแล้วก็คำถามที่เขาอยากจะถามก็คือว่าในความคิดเห็นของหลวงพ่อคิดว่าการฝึกทาง spiritual เนี่ยมีผลต่อการรักษาทางร่างกายหรือจิตใจยังไงแล้วก็ในฐานะที่หลวงพ่อเคยมีร่างกายที่เจ็บป่วยด้วยมันได้ช่วยหลวงพ่อยังไงบ้างค่ะคนนี้ทำแปลก คือกายกับใจมันสัมพันธ์กันอยู่แล้วล่ะอย่างเวลาจิตใจเราผ่องใสเบิกบานหน้าตาเรายังเปลี่ยนหน้าตาเรายิ้มแย้มเบิกบานเวลาจิตใจเราเศร้าหมองนะหน้าตาเราก็เศร้าหมองอย่างเวลาเราเจ็บป่วยนะส่วนใหญ่คนกำลังใจมันจะเสียใจมันจะมีความทุกข์ร่างกายมีความทุกข์แล้วยังแถมด้วยใจมีความทุกข์อีกหมอรักษาได้แต่ร่างกายรักษาใจเราไม่ได้งั้นถ้าเราไม่เคยฝึกใจในเวลาเจ็บป่วยขึ้นมานะมันทรมานทั้งกายทรมานทั้งใจในขณะที่หลวงพ่อฝึกเนี่ยหลวงพ่อกายกับใจมันแยกกันอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้เจตนาเลยความรู้สึกทั้งหลายมันก็แยกออกไปอยู่ต่างหากเนี่ยเวลาเราไปหาหมอไปอยู่โรงพยาบาลตั้งหลายเดือนเราไม่เคยมีคำว่าเบื่อไม่มีคำว่าเหงาไม่มีคำว่ารำคาญตัวเองอยู่ตรงไหนเราก็มีความสุขอยู่ตรงนั้นจิตใจที่เบิกบานจิตใจที่สงบสุขนะมันไม่เพิ่มความเจ็บปวดให้ตัวเองคนแต่ละคนนะเวลาผ่านการรักษาและกระบวนการรักษาบางทีเจ็บอย่างข้อผ่าตัดเนี่ยแผลผ่าตัดเนี่ยบางคนเจ็บมากทำไมมันเจ็บมากเพราะว่าใจเนี่ยมันคอยกังวลถึงความเจ็บปวดตรงนี้มันไม่ได้เห็นว่าร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งความเจ็บปวดอยู่ส่วนหนึ่งจิตใจอยู่ส่วนหนึ่งถ้าไม่เห็นอย่างนี้ได้เนี่ยความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจะเป็นความเจ็บปวดจริงๆไม่มีการขยายความรับรู้ไม่มีการขยายความรู้สึกเจ็บปวดออกไปเพราะฉะนั้นเราฝึกจิตของเราให้ดีเนี่ยเวลาเราเจ็บปวดขึ้นมาความเจ็บปวดจะไม่รุนแรงมากหลวงพ่อให้คีโมรอบที่2ได้มั้งหรือรอบที่3เนี่ยนะร่างกายมันจะรวนไปหมดนะให้คีโมแล้วเป็นฝีขึ้นมาที่ทวารหนักเลยนะเป็นฝีขึ้นมาหมอไปผ่านะหมอสันมาผ่าพอผ่าเสร็จแล้วเนี่ยหมอให้มอร์ฟีนฝากมอร์ฟีนไว้ให้กับพยาบาลบอกคืนนี้หลวงพ่อจะปวดมากนะจะต้องปวดมากเลยเพราะผ่าตรงนี้เส้นประสาทเยอะจะต้องปวดรุนแรงเพราะฉะนั้นคืนนี้เตรียมให้มอร์ฟีนหลวงพ่อนะพอยาชาที่เขาให้ไว้หมดฤทธิ์นะเดี๋ยวจะปวดหนักพยาบาลก็เวียนมาถามหลวงพ่อเลยหลวงพ่อจะเอามอร์ฟีนหรือยังบอกยังนะมาถามเรื่อยๆนะจนสุดท้ายหลวงพ่อสงสารพยาบาลขอพาราสักเม็ดหนึ่งก็แล้วกันนะได้ยาพาราเม็ดหนึ่งไม่ต้องใช้มอร์ฟีนนะมันไม่ใช่ว่าร่างกายเราแข็งแรงเป็นซูเปอร์แมนอะไรเพียงแต่ว่าความเจ็บปวดอยู่ส่วนความเจ็บปวดจิตอยู่ส่วนจิตหลวงพ่อเคยสอนเพื่อนนะตั้งแต่หลวงพ่อยังไม่บวชเพื่อนผู้หญิงบางคนนะเวลามีประจำเดือนนะมีประจำเดือนแล้วปวดท้องมากเลยปวดแบบจะดิ้นเลยต้องกินยาต้องอะไรเนี่ยวุ่นวายมากเลยหลวงพ่อสอนเขาบอกดูสิร่างกายก็ส่วนหนึ่งความเจ็บปวดก็เป็นส่วนหนึ่งจิตเป็นอีกส่วนหนึ่งตั้งแต่นั้นเนี่ยคนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องป
รุนแรงเวลามีประจำเดือนปวดนิดหน่อยที่ผ่านมาเนี่ยพอมันปวดนิดหน่อยนะใจมันเข้าไปจับมันวุ่นวายมันกังวลอยู่กับความเจ็บปวดนะมันไปขยายความรับรู้ขึ้นมาเลยเจ็บมากเมื่อเราฝึกไว้นะแล้วมันจะความเจ็บปวดเนี่ยมันจะลดน้อยลงแล้วร่างกายเนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้นมันมีเรื่องของพลังปราณหลวงพ่อไม่อยากสอนเสียเวลานะเรื่องของลมปราณมันช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นได้นะอย่างหลวงพ่อตั้งใจตอนนั้นไปทำทรานสแพลนต์ปลูกถ่ายไขกระดูกได้รับคีโมที่แรงที่สุดเลยจนกระทั่งเม็ดเลือดขาวเหลือศูนย์เขาจะต้องกดเม็ดเลือดขาวลงถึงศูนย์เลยนะโหดมากเลยแบบเราไม่มีภูมิต้านทานเหลือเลยแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยยังต่ำ45 วันบางคน2 เดือนอย่างนี้นะออกมาไม่ได้ร่างกายมันวีกอยู่นะมันไม่ขึ้นสักทีหลวงพ่ออยู่28 วันหลวงพ่อตั้งใจจะออกนะตั้งใจว่าจะต้องออกจากโรงพยาบาลให้ได้ถ้าอยู่ถึงวันที่29เนี่ยเราจะต้องป่วยเพราะมันหนาวจัดในห้องปลอดเชื้อเนี่ยเย็นจัดเราจะต้องหายไม่ใช่หายเราจะต้องออกให้ได้ใน28 วันวันที่27วันที่26นะยังมีสายเรียกสายฮิกแมนสายฮิกแมนเนี่ยไว้ต่อเข้ากับเส้นเลือดใส่เข้าไปในตัวเราหมอยังไม่ได้ปลดสายนี้ออกเลยเราก็ตั้งใจเด็ดเดี่ยวพรุ่งนี้หมอต้องปลดนะเราตั้งใจเด็ดเดี่ยวเพราะมะรืนเราจะกลับวัดนะพอวันศุกร์วันที่เราคิดไปหมอเขามาถอดให้อีกวันหนึ่งเราก็กลับวัดตอนกลับวัดเนี่ยนั่งรถมาเปิดกระจกหมดเลยม่านมืดไม่เอานะต้องการแสงแดดความหนาวเนี่ยจับเข้าไปถึงหัวใจเลยห้องนั้นมันหนาวจริงคล้ายๆห้องแช่ศพเลยนะโหดจริงๆเลยแล้วอัดเพรสเชอร์ด้วยมีลมอัดตลอดเวลาเลยนะฟู่อย่างนี้ตลอดเลยคนแข็งแรงไปอยู่ก็ป่วยเขาพยายามให้เชื้อโรคออกไปให้หมดนั่งรถตากแดดมาเนี่ยเราต้องเล่นเตโชนะเล่นเตโชกสินจับเอาแสงอาทิตย์เข้ามาในตัวเรานะดึงดูดเข้ามาชั่วโมงกว่านะมาถึงปากซอยแม่กิมบวยเนี่ยนะค่อยมีแรงขึ้นมานะเงินนะโอ้ยตัวจะแข็งไปหมดแล้วหนาวจิตช่วยกายได้นะช่วยได้หลายแบบอย่างบางคนลดความลดหมุนลดหงายอะไรเงี้ยจิตมันดีดตัวออกมาเป็นคนดูมันเห็นร่างกายกำลังกลิ้งไปอยู่ในรถนั่นแหละหมุนตามรถไปเรื่อยหัวจะโขกข้างนี้แล้วก็หลบสักนิดหนึ่งอะไรเงี้ยช่วยตัวเองได้เยอะนะเรื่องของสมาธิแต่สมาธิไม่ได้มีประโยชน์แค่ช่วยให้ร่างกายปลอดภัยหรือช่วยให้ร่างกายแข็งแรงไอ้นั้นตื้นเกินไปสมาธิมีประโยชน์ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยคือสามารถพาเรามาฝึกเรียนวิปัสสนากรรมฐานได้มาเรียนรู้ความจริงของกายของใจได้ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุดคนตะวันตกมักจะรู้จักศาสนาพุทธในแง่ของสมาธิทุกวันนี้ชอบนั่งสมาธิกันเราคิดว่านี่คือพุทธศาสนาแท้จริงแล้วสมาธิมีมาก่อนพระพุทธศาสนาแต่พระพุทธเจ้าเห็นว่ามีประโยชน์ท่านก็รับออกมาสิ่งที่ศาสนาพุทธมีเพิ่มขึ้นจากคำสอนของศาสดาอื่นๆนั่นคือการเจริญปัญญาการเรียนรู้ความจริงของกายการเรียนรู้ความจริงของจิตใจเมื่อเห็นความจริงของร่างกายแล้วเนี่ยต่อไปโดยที่เราไม่ต้องนั่งสมาธิเลยเราจะไม่ทุกข์เพราะร่างกายจะแก่ร่างกายจะเจ็บร่างกายจะตายจิตก็ยังเบิกบานอยู่อย่างนั้นเองเพราะจิตฉลาดแล้วจิตรู้ว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราร่างกายเป็นตัวทุกข์หรือเราจะพลัดพรากจากคนที่เรารักเราต้องเจอสิ่งที่เราไม่รักจิตก็ไม่หวั่นไหวเราจะไม่สมอยากจิตก็ไม่หวั่นไหวเพราะจิตรู้ว่าความรู้สึกทุกชนิดเกิดแล้วดับทั้งสิ้นเนี่ยจิตที่มีปัญญาแล้วนะมันจะไม่ทุกข์งั้น
เป้าหมายหลักของศาสนาพุทธเนี่ยไม่ใช่เพื่อความสงบไม่ใช่เพื่อเอาสมาธิมาช่วยร่างกายอันนั้นมีประโยชน์ทำได้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือสมาธิเนี่ยสามารถเอามาใช้เรียนรู้กายเรียนรู้ใจของตัวเองได้ถ้าเราเข้าใจความจริงของร่างกายต่อไปเราจะไม่ทุกข์เพราะร่างกายร่างกายแก่เป็นเรื่องของร่างกายร่างกายเจ็บเป็นเรื่องของร่างกายร่างกายตายก็เป็นเรื่องของร่างกายนะจิตใจเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นความสุขความทุกข์จะเกิดขึ้นจิตใจก็ไม่หวั่นไหวมันจะเห็นว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวหมดจิตใจจะไม่หิวความสุขจิตใจจะไม่เกลียดความทุกข์จิตใจจะเป็นกลางต่อทุกสิ่งทุกอย่างไม่รักและไม่เกลียดนะเข้าสู่ความเป็นกลางนั้นจิตใจจะไม่กระเพื่อมหวั่นไหวเลยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเรางั้นศาสนาพุทธจริงๆแล้วลึกซึ้งถ้าเราฝึกแล้วเนี่ยจนเราเข้าใจความจริงเข้าใจธรรมดาของร่างกายเข้าใจธรรมดาของจิตใจแล้วเราจะไม่มีความทุกข์ทางใจอีกต่อไปความทุกข์จะเหลือแต่เฉพาะร่างกายนะแล้วถ้าจิตเรามีกำลังมากๆมันก็ช่วยร่างกายได้บางทีครูบาอาจารย์บางองค์สมาธิท่านดีนะท่านป่วยหนักหลวงปู่เทศเนี่ยนะป่วยมากหมอบอกว่ารักษาไม่ได้ท่านก็กลับวัดท่านภาวนาท่านหายของท่านอยู่มาอีกตั้งหลายสิบปีหลวงปู่จันทร์เขมปัตโตหมอบอกไม่ไหวแล้วกลับวัดไปเดินจงกรมปลอเลยแล้วก็รักษาตัวเองด้วยพลังของสมาธิสมาธิก็มีประโยชน์นะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ใช้ในทางโลกใช้ช่วยตัวเองอะไรเงี้ยได้หรือสมาธิที่ฝึกจนกระทั่งมีฤทธิ์มันก็ช่วยได้นะอย่างสมเด็จพระยานสังวร ไฟไหม้เข้ามาที่วัดบวรเขาจะพาท่านหนีออกจากวัดท่านไม่ท่านเข้าไปอยู่ใกล้ๆตึกที่ไฟมาลามมาจะไหม้ถึงท่านก็ไปนั่งดูไฟไหม้อยู่ๆลมมันก็เปลี่ยนทิศนะพัดกลับไปทางไฟที่ไหม้แล้วพื้นที่ที่ไฟไหม้ไปแล้วมันก็มาไม่ถึงนี่เรื่องของพลังจิตทั้งนั้นงั้นเรื่องของสมาธิมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์หลวงพ่อถึงบอกเนี่ยสมถะมีประโยชน์แต่วิปัสสนาจำเป็นคนละเกรดกันนะระหว่างมีประโยชน์กับจำเป็นสมถะช่วยให้เราอยู่กับโลกได้สบายหรือช่วยให้เราฝึกสมาธิฝึกเจริญปัญญาได้แต่ตัวปัญญาจากการทำวิปัสสนาเนี่ยช่วยให้เราพ้นจากทุกข์ทั้งปวงความทุกข์ทั้งหลายเข้ามาไม่ถึงเราแล้วเอาละวันนี้พอสมควรนะได้กันบ้านได้แค่นี้